ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแจ็คเก็ตในสไตล์ที่เรียกว่าเป็น workwear อะไรเงี้ยเป็นผ้า canvas หรือก็คือเป็นผ้าใบก็มีดียังไงเท่ยังไงประวัติมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงก่อนละกันโอเคบริษัท LC King Manufacturing ก่อตั้งในปีคศ1913โดยในแรงดอนเคลตันหรือมีชื่อย่อ LC โดยในวัยเด็กของเขาได้ทำงานในบริษัทของลุงและพี่ชายตั้งแต่อายุ12 ปีซึ่งธุรกิจหลักคือค้าส่งผ้าสิ่งทอและเครื่องอุปโภคหลังจากทำงานได้25 ปีเขาจึงออกมาเปิดบริษัทผลิตเสื้อผ้าในแบรนด์ The Pointer Brand โดยได้ตั้งโรงงานที่ถนนหมายเลข 7 เมืองบริสตอลรัฐเทนเนสซีและตั้งอยู่มาจนถึงปัจจุบันกว่า100 ปีครับก็กลับมาครับนี่เรียบร้อยใส่แล้วก็ถามว่าอันนี้มันเป็นสไตล์ไหนชอโค้ดนี่ก็จะเป็นสไตล์แคชชวลนะแต่ก็ไม่ได้แคชชวลมากไปนะก็คือจะไม่เหมือนพวกสเวตเชิ้ตที่แบบเหมือนอเมริกันก็คือแบบใส่เดินออกไปซื้อของวอลมาร์ทอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่แบบดูกึ่งทางการแต่ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือว่าเป็นบ้านนอกนะไม่ได้ทางการแต่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นทางการได้กันโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีเทลของเสื้อดีกว่ามันเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นนะครับเสื้อชอโค้ดก็จะเป็นแนว workwear เพราะฉะนั้นมันก็จะเน้นประโยชน์ใช้สอยก็จะเลยมีความคล้ายกับพวกแจ็คเก็ตมิลิเทอรี่เช่น M65 นะครับมันก็จะมีช่องใส่ของถึง4ช่องด้วยกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับมาดูดีเทลของเสื้อชอโค้ด Pointer Brand ตัวนี้กันดีกว่าครับอย่างแรกที่ให้ดูคือนี่ Made in USA นะครับอันนี้ก็เป็นความเทพอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้ที่ว่าผลิตใน US อันที่2คือกระเป๋าจะมีทั้งหมด4ใบนะอย่างที่เห็นอันนี้ก็กระเป๋าใบแรกจะเป็นกระเป๋าปกเสื้อซ้ายขวาก็มีสัญลักษณ์ Pointer Brand ที่กระเป๋าซ้ายบนกระดุมดูเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะแต่ว่าเหมือนในหน้าเว็บจะบอกว่าเป็นพิวเตอร์นะครับกระเป๋าขวาก็มีกระดุมแป๊กนะแล้วก็ตัวกระดุมเป็นทองเหลืองทั้งหมดอย่างที่ว่าก็ดูดีสวยงามเขาเรียบง่ายโครงสร้างเป็นผ้าดักแคนวาสธรรมดานะไม่มีอะไรพิเศษอันนี้เป็นสีบราวน์ดักนะครับก็เป็นสีคลาสสิกของแบรนด์เขาก็แจ็คเก็ตLC King ชอโคตัวนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะใส่กับคู่รอเดนิมอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะก็กันหนาวไม่ดีเท่าไหร่ถ้าหนาวมากนะแต่ถ้าเป็นอุณหภูมิประมาณ10ผมให้เรนประมาณสัก15 ถึง 20แล้วกันอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นใบไม้ผลิหรือใบไม้ร่วงสำหรับพวกประเทศเมืองหนาวนะก็จะกำลังดีเลยบ้านเราขึ้นดอยโอเคเด็ดก็ตัดเย็บดีสุดครับตัวนี้ก็ซื้อมา5 ปีหรือมากกว่าแล้วมันก็ยังไม่มีรอยที่ดูเก่าเลยอย่างเงี้ยก็แต่ถึงเก่าก็เป็นความเท่นะเหมือนกางเกงเฟดก็ที่โหดสุดคือมีไซส์อย่างมหาศาลแล้วก็ Made in USA ทั้งหมดนะครับโอเคก็ถ้าสนใจก็ลองไปซื้อตามเว็บผมก็ซื้อจากเว็บมันนะให้มันส่งมาเมืองไทยอะไรเงี้ยบ้านเราไม่รู้ใครนำเข้ามาหรือเปล่านะครับอาจจะพอนโต้จะมีก็ได้นะตอนผมสั่งก็ไม่แพงขนาดนั้นนะก็ลองดูถ้าชอบก็ซื้อใส่มีสีอื่นด้วยจริงๆหน้าเว็บเดี๋ยวเนวิเกตดูเหมือนขอบคุณมากที่ฟังนะครับก็จบเท่านี้แหละ Have a nice day นะครับขอให้มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็สู้ๆโย